สวัสดีครับร้านลัคกี้โมบายโลตัสศรีนครินทร์นะครับวันนี้เราจะมาดูการซ่อม iPhone 6 Plus นะครับไม่มีบริการขึ้นค้นหานะครับขั้นตอนการถอดที่ผมตัดออกไปมันจะนานหน่อยแล้วมันต้องมีเตรียมการด้วยนะครับมันเลยนานนิดนึงมาสู่ขั้นตอนการวางกันเลยนะครับเครื่องอาการนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากเครื่องตกนะครับเครื่องตกแล้วจะขึ้นว่าไม่มีบริการจะเป็นปัญหาในiPhone 6 Plus จะเจอบ่อยนะครับตกแล้วทำให้ลายด้านข้างของด้านล่างของเม็ด CPU เบสแบนนะครับมันขาดเราต้องยกขึ้นมาแล้วก็ทำการที่จะต่อลายมันใหม่นะครับมันจะใช้เทคนิคเฉพาะตัวของช่างเท่านั้นนะครับผมตัวนี้การทำการต่อลายเสร็จเรียบร้อยไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูเราจะวางกันว่าเครื่องจะมีสัญญาณไหมนะครับที่ร้านเรานะครับซ่อมตรงจุดนะครับรับประกันเครื่องไม่ช้ำนะครับผมไม่ได้มั่วซ่อมมั่วไปเรื่อยๆนะครับผมเราวิเคราะห์ตรงจุดตรงประเด็นรอมันให้หายร้อนก่อนนะครับเรามาลองเทสกันนะครับว่าสัญญาณจะมาไหมนะครับเมื่อเราวางกลับไปแล้วนะครับ
ขอบแค่เทสก่อนนะครับผมแอร์สัญญาณเรียบร้อยใส่ซิมการ์ดเรามาลองดูกันว่าสัญญาณจะมาไหมนะครับผมนี่ครับสัญญาณมาแล้วครับเต็มทะลุนะครับ 4G นะครับผมร้านเราซ่อมตรงจุดนะครับร้านลัคกี้โมบายโลตัสศรีนครินทร์ขอจบวิดีโอการซ่อมสัญญาณ iPhone 6 พัดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม